บุปผางามบนยอดเขาหิมะแม้จะหนาวเหน็บเพียงใดก็มิอาจลดตัวลงไปปักอยู่บนกองมูลสัตว์ต่อให้มูลสัตว์กองนั้นจะเป็นกองมูลทองคำก็ตามทีต้องกลับไปเถอะจะไปยากอะไรลูกพ่อนางไม่ชอบเจ้าก็ไม่เป็นไรไปฉุดนางมาแต่งด้วยเลยสิเดี๋ยวนางก็จะชอบจะรักเจ้าเอง เร็วๆเข้าสิวะตงนานมาแล้วณหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งมีชายหนุ่มนามว่าโตงรูปร่างหน้าตาของเขานั้นมิได้ชวนมองนักทั้งผิวคล้ำแถมคารมก็มิได้ดีเด่นมากนักเวลาเข้าไปจีบสาวบ้านใดก็มักจะถูกปฏิเสธอย่างไร้เยื่อใยไม่มีหญิงงามนางใดชายตามองเลยสักคนวันหนึ่งพ่อและแม่ของโต้งได้พาเขาเดินทางไปเยี่ยมป้าที่ต่างหมู่บ้านบรรยากาศในหมู่บ้านแห่งนั้นช่างรื่นรมและงดงามในขณะที่โต้งออกมาเดินเล่นสูดอากาศบริสุทธิ์สายตาของเขาก็พลันไปสะดุดเข้ากับร่างของหญิงสาวผู้หนึ่งนางกำลังแบกตะกร้าไม้ไผ่เดินสวนทางมานางมีนามว่าป้าเหยาความงามของนางเลื่องลือไปทั่วทั้งหมู่บ้านผิวพรรณผุดผ่องดังหยกขาวไม่ว่าชายหนุ่มคนใดได้พบเห็นต่างก็ต้องตกตะลึงในความงามของนางโต้งเองก็เช่นกันหัวใจของเขาเต้นระรัวอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน แม่นางเจ้าไปไหนมาหรือให้ข้าไปเป็นเพื่อนเจ้าไหม ป้าเหยาหยุดเดินนางกวาดสายตามองโต้งตั้งแต่หัวจรดเท้าแววตาของนางฉายแววรังเกียจอย่างปิดไม่มิดนางไม่เอ่ยคำใดเพียงแค่เบือนหน้าหนีแล้วเดินเลี่ยงผ่านไปอย่างรวดเร็วทิ้งให้โต้งยืนเก้ออยู่ตรงนั้นน้องชายแม่นางคนเมื่อกี้นามว่าอะไรหรือแล้วเรือนของนางอยู่ที่ใด อ๋พี่สาวคนนั้นชื่อป้าเหยาฮะเรือนของนางอยู่หลังท้ายสุดของหมู่บ้านนั่นแหละเมื่อได้ความดังนั้นโต้งก็ยิ้มกริมในใจเขาหมายมั่นปั้นมือว่าจะต้องพิชิตใจนางให้ได้ยามค่ำคืนมาเยือนโต้งเดินฝ่าความมืดไปยังเรือนของป้าเหยาตามที่เด็กชายบอกเมื่อไปถึงเขาก็ต้องตกใจเมื่อเห็นชายหนุ่มมากหน้าหลายตามายืนรอคุยกับแม่นางป้าเหยาที่ข้างฝาผนังเรือนของนางโต้งจำใจต้องนั่งรออยู่พักใหญ่รอจนชายหนุ่มเหล่านั้นทยอยกลับกันไปจนหมดเหลือเพียงความเงียบสงัดเขาจึงรวบรวมความกล้าเดินเข้าไปเคาะฝาเรือนเบาแม่นางเจ้านอนหรือยังข้าขอคุยกับเจ้าสักนิดได้ไหม เจ้าคือใครดึกดื่นป่านนี้แล้ว กลับไปเถอะก็จะพักผ่อนแล้ว อย่าเพิ่งรีบสิแม่นางเมื่อครู่ข้าเห็นเจ้าเดินผ่านมาข้าชอบเจ้ายิ่งนะหากเจ้าไม่ว่าอะไรข้านั้นอยากจะพาเจ้าไปดูแลข้าจะรักและดูแลเจ้าเป็นอย่างดีเรื่องเงินทองข้าจะหามาให้เจ้าใช้อย่างไม่ขาดเลย บุปผางามบนยอดเขาหิมะแม้จะหนาวเหน็บเพียงใดก็มิอาจลดตัวลงไปปักอยู่บนกองมูลสัตว์ต่อให้มูลสัตว์กองนั้นจะเป็นกองมูลทองคำก็ตามทีต้องกลับไปเถอะ
คำพูดเปรียบเปรยนั้นราวกับมีดกรีดลงกลางใจโต้งเขาถึงกับหน้าชาพูดไม่ออกได้แต่ยืนกำหมัดแน่นด้วยความเจ็บใจก่อนจะเดินคอตกกลับไปหลายวันผ่านไปโต้งและพ่อแม่เดินทางกลับมาที่หมู่บ้านของตนแต่โต้งกลับเอาแต่นั่งเมื่อลอยข้าวปลาไม่ยอมกินพ่อของโต้งเห็นลูกชายหน้าตาไม่สู้ดีนัก ลูกข้าเจ้าเป็นอะไร2-3 วันใหญ่หน้าตาเจ้าไม่สดใสเลยมีเรื่องกลุ้มใจหรือเปล่าอ้ายท่านพ่อวันก่อนที่เราไปเยี่ยมป้าที่หมู่บ้านข้าได้ไปเจอหญิงงามนางหนึ่งข้าชอบนางมากแต่เมื่อไปคุยนางกลับปฏิเสธข้าไม่ยอมคุยกับข้าเลยเพียงเพราะข้าหน้าตาไม่ดีเท่านั้นเองข้าชอบนางเหลือเกินจะทำเช่นไรดีท่านพ่อ จะไปยากอะไรลูกพ่อนางไม่ชอบเจ้าก็ไม่เป็นไรไปฉุดนางมาแต่งด้วยเลยสิเดี๋ยวนางก็จะชอบจะรักเจ้าเองถ้าเจ้าชอบนางจริงๆก็บอกเพื่อนของเจ้าไปช่วยเจ้าฉุดมาเดี๋ยวเรื่องคุยกับผู้ใหญ่พ่อจะจัดการเอง เมื่อโต้งได้ฟังเช่นนี้เขาก็เริ่มมีหวังขึ้นมาทันทีเขาไม่รอช้ารีบนำเรื่องนี้ไปปรึกษาเพื่อนสนิททั้ง2 คนนามว่าหือและเจียธรรมเนียมสมัยก่อนของชนเผ่ามงนั้นฝ่ายชายสามารถไปฉุดหญิงสาวที่ชอบมาเป็นภรรยาตนได้โดยที่ฝ่ายหญิงไม่ยินยอมก็ตามเพราะทุกๆตระกูลย่อมฉุดลูกสาวของกันและกันไปมาถือเป็นเรื่องปกติที่ใครๆก็ทำกันเย็นวันต่อมาโต้งหือและเจียได้เดินทางไปที่หมู่บ้านของป้าเหยาพวกเขาไปซุ่มรออยู่ที่ชายป่าท้ายหมู่บ้านคอยจับตามองไปที่เรือนของนางอย่างใจจดใจจ่อและแล้วโอกาสก็มาถึงเมื่อเห็นป้าเหยายกถังน้ำเดินออกมาจากเรือนเหมือนกำลังจะไปตักน้ำที่ลำธารท้ายหมู่บ้านโต้งกับเพื่อนของเขาก็รีบแอบสะกดรอยตามนางไปทันทีเมื่อถึงที่ลำธารโต้งก็กระโดดออกมาขวางหน้านางทันทีแม่นางเจ้าอย่ากลัวนะข้ารักเจ้าชอบเจ้าจริงๆไปกับข้าไปเป็นภรรยาข้านะ อย่านะพวกเจ้าจะทำอะไรนะ ป้าเหยาตกใจสุดขีดนางหันหลังจะวิ่งหนีกลับเรือนแต่ว่ากลับเห็นหือและเจียยืนขวางทางหนีเอาไว้หมดแล้วขอร้องล่ะขอร้องพวกเจ้าอย่าทำอะไรข้าเลยนะขอร้องล่ะข้าไม่ชอบเจ้าข้าไม่อยากแต่งกับเจ้าปล่อยข้าไปเถอะนะ แต่พวกชายหนุ่มหาได้สนใจคำอ้อนวอนไม่โต้งและผองเพื่อนรีบเข้ามาประชิดตัวและช่วยกันจับนางไว้แน่นปล่อยข้านะปล่อยข้าเดี๋ยวนี้ไอ้พวกชั่วไอ้พวกสุนัขพวกเจ้าอย่ามาทำเช่นนี้กับข้านะโต้งรีบยื่นมือไปปิดปากนางไว้แน่นไม่ให้ร้องเสียงดังกลัวคนในหมู่บ้านจะได้ยินและพวกเขาก็ช่วยกันฉุดป้าเหยากลับมาที่หมู่บ้านของโต้งจนสำเร็จเมื่อทั้ง3ฉุดป้าเหยากลับมาที่เรือนของโต้งได้สำเร็จพ่อของโต้งก็รีบเตรียมไก่และนำมาทำพิธีหมุนเวียนรอบศีรษะเพื่อบอกกล่าวให้วิญญาณบรรพบุรุษได้รับรู้ว่าหญิงสาวผู้นี้ได้เข้ามาเป็นสะใภ้ของบ้านหลังนี้อย่างถูกต้องตามประเพณีแล้วจากนั้นโต้งและเพื่อนๆก็ได้พาป้าเหยาเข้าไปไว้ในห้องนอนของโต้งก่อนที่หือกับเจียจะขอตัวกลับบ้านไปป้าเหยานั่งกอดเข่าร้องไห้อยู่ที่มุมห้องด้วยความเสียใจและคับแค้นใจ
นางรับไม่ได้ที่จะต้องมาแต่งงานกับคนที่นางไม่ได้รักและรังเกียจ ลูกสะใภ้อย่าร้องไห้เลยนะ ลูกชายข้าชอบและรักในตัวเจ้ามาก เราไม่อยู่เป็นครอบครัวเดียวกันเถอะนะ เจ้าอย่าโกรธข้าเลยนะ ข้าชอบเจ้าจริงๆ ข้าเลยจำต้องทำเช่นนี้ โต้งพยายามปลอบป้าเหยาอยู่นาน แต่คืนนั้นนางไม่ยอมมานอนบนเตียง นางนั่งกอดเข่าอยู่ที่มุมห้อง โต้งพยายามขยับตัวเข้าไปใกล้ หวังจะร่วมหอลงโรงกับนางให้สมใจ หนังหน้าอย่างแก อย่าได้เสอะเข้ามาใกล้ข้า นางพยายามผลักไสและขัดขืนสุดชีวิต ไม่ยอมให้โต้งได้เข้าใกล้หรือแตะต้องตัวนางได้เลย จนโต้งต้องถอนหายใจด้วยความเหนื่อยหน่าย คิดว่านางคงยังตกใจและทำใจไม่ได้ จึงยอมปล่อยให้นางอยู่เงียบๆไปก่อน รออีก2-3 วันค่อยว่ากันใหม่ 3 วันให้หลังโต้งและครอบครัวพาป้าเหยาไปที่บ้านแม่ยาย เพื่อจะทำพิธีแต่งงานให้ถูกต้องตามประเพณี เมื่อไปถึงป้าเหยารีบวิ่งเข้าไปกอดแม่ของนางร้องไห้ฟูมฟายและบอกว่ายังไงก็ไม่ยอมแต่งกับโต้งเด็ดขาด ขอร้องให้พ่อแม่ช่วยนางด้วย แต่ทว่าทางฝั่งครอบครัวของโต้งได้เตรียมการมาอย่างดี พวกเขายินดีชดใช้ค่าเสียหายและมอบค่าสินสอดจำนวนมหาศาลมากกว่าปกติหลายเท่าให้กับพ่อและแม่ของนาง เมื่อเห็นเงินจำนวนมากวางอยู่ตรงหน้าท่าทีของแม่ป้าเหยาก็เปลี่ยนไป ป้าเหยาเจ้าทำใจแต่งกับโต้งเถิดโต้งเองเขาก็เป็นคนดี ที่เขาทำเช่นนี้ ก็เพราะชอบและรักเจ้าจริงๆ เจ้าไปแต่งกับโต้งก็จุดเจ้าไปเขาจะได้รักเจ้าจริงๆ ชีวิตคู่ของเจ้าจะได้ราบรื่นเชื่อแม่เถอะไปแต่งกับคนที่เขารักเราดีกว่าไปแต่งกับคนที่เรารักเขา แล้วเราต้องมายอมเขาทุกอย่าง แต่งกับคนที่รักเรานะลูกเขาจะได้ยอมเราตามใจเรา พ่อและแม่ของป้าเหยาตกลงรับค่าสินสอดและมอบลูกสาวของตนให้โต้งในที่สุดป้าเหยาก็หมดหนทางทำอะไรไม่ได้จำใจต้องก้มหน้ากลับไปอยู่กับโต้งที่หมู่บ้าน เมื่อเวลาผ่านไปป้าเหยาได้มาอยู่เป็นภรรยาของโต้งแล้ว แต่นางก็ยังรังเกียจและรับไม่ได้ ทุกๆคืนโต้งพยายามเข้าหาตัวนางเพื่อที่จะร่วมหลับนอนฉันสามีภรรยา แต่นางก็ไม่ยอมนางสู้สุดฤทธิ์ทั้งใช้มือผลักใช้เท้าถีบบางครั้งถ้าโต้งจับแขนขานางจนดิ้นไม่หลุดนางก็ใช้ปากกัดไปที่ร่างของโต้งอย่างไม่ปราณีทำให้โต้งเจ็บปวดและมีรอยพกช้ำดำเขียวไปทั้งตัว ไม่สามารถเข้าใกล้หรือหลับนอนกับนางได้เลย หลายวันผ่านไปพ่อของโต้งสังเกตเห็นว่าลูกชายไม่มีความสุขเลย จึงเอ่ยถาม ลูกพ่อ เจ้าก็ได้แต่งงานกับคนที่เจ้าชอบมาตั้งหลายวัน แต่ใจเจ้ายังดูเศร้าหมอง ไม่มีความสุขเลยท่านพ่อ ข้าได้แต่งงานกับนางก็จริง แต่นี่ก็ผ่านมาหลายวันแล้ว นางยังไม่ยอมให้ข้าได้ร่วมนอนกับนางเลย นางทั้งต่อย ทั้งถีบ ทั้งกัดข้า จนร่างกายของข้าช้ำไปหมดแล้วเนี่ย เมื่อพ่อของโต้งได้ยินเช่นนั้นเขาก็กระซิบบอกแผนการบางอย่างกับโต้งคืนนั้นแม่และน้องๆของโต้งได้พากันออกไปนอนค้างที่อื่นกันหมดโต้งได้ชวนเพื่อนของเขาหือและเจียมานอนที่เรือนของตนเมื่อดึกสงัดจนผู้คนชาวบ้านต่างนอนหลับกันหมดแล้ว
ภายในห้องนอนโต้งกับป้าเหยานอนอยู่คนละมุมโต้งพยายามยื่นมือเข้าไปกอดนางเข้าไปลวนลามแต่ก็ถูกนางปัดออกอย่างรังเกียจ เจ้าอยู่เฉยๆข้าบอกแล้วไงข้าไม่ได้ชอบเจ้า ยังไงข้าก็ไม่มีทางจะร่วมรักกับเจ้าหรอก เฮ้ยทำไมเจ้าถึงยากเย็นเช่นนี้ ตอนนี้เจ้าก็เป็นภรรยาของข้าแล้วนะ ค่าสินสอดข้าก็จ่ายไปหมดแล้วทำไมเจ้าถึงยังไม่ยอมอีก เจ้าจะยอมดีๆ หรือจะให้ข้าใช้ไม้แข็ง ฝันไปเถอะ ยังไงข้าก็ไม่ยอม เมื่อได้ยินเช่นนั้นโต้งก็หมดความอดทนเขาส่งสัญญาณให้เพื่อนทั้งสองของเขาที่ซ่อนตัวอยู่เข้ามาในห้องนอนทันทีต้องเจ้าจะทำอะไร เจ้าไม่รู้จักอายเลยหรือไง หือและเจียรีบกระโจนเข้ามาช่วยจับตัว จับแขนขาของนางตรึงไว้กับพื้นแน่นหนา คราวนี้ไม่ว่านางจะดิ้นรนขัดขืนอย่างไรก็ไม่หลุดโต้งสะแยะยิ้มเขาค่อยๆถอดเสื้อผ้าของนางออกท่ามกลางเสียงกรีดร้องและคำด่าทอของป้าเหยาและในที่สุดเขาก็ได้ข่มเหงรังแกนางรวมรักกับนางในคืนนั้นโดยมีเพื่อนทั้งสองคอยจับตรึงร่างนางไว้ เร็วๆเข้าสิว่าตองพวกข้าจับจนเมื่อยแล้วนะเว้ย หลังจากเสร็จกิจเพื่อนทั้งสองของโต้งก็ได้กลับเรือนของตนไปทิ้งให้ป้าเหยานอนร้องไห้อยู่ในห้องด้วยความอัปยศอดสูนางรู้สึกว่าร่างกายของนางสกปรกแปดเปื้อนความเลวทรามนางอับอายเหลือเกินที่ต้องมีชายอื่นมาเห็นเรือนร่างเปลือยเปล่าของนางและถูกย่ำยีศักดิ์ศรีจนป่นปีเช้าตรู่วันรุ่งขึ้นป้าเหยาลุกขึ้นไปแต่เช้ามืดนางเดินออกจากเรือนทำท่าทีว่าจะไปปลดทุกข์แต่ทว่าโต้งรอจนสายตะวันโด่งก็ยังไม่เห็นป้าเหยากลับมาโต้งเริ่มใจคอไม่ดีรีบออกตามหาไปทั่วจนกระทั่งไปถึงชายป่าท้ายหมู่บ้านภาพที่เขาเห็นทำเอาเข่าสุดร่างของป้าเหยาห้อยโตงเตงอยู่บนต้นไม้ใหญ่นางได้ใช้เชือกปลิดชีพตนเองลงเพราะความอับอายและความคับแค้นใจเมื่อเรื่องนี้รู้ไปถึงหูพ่อและแม่ของป้าเหยาทั้งสองโกรธแค้นมากรีบเดินทางมาที่หมู่บ้านของโต้งเพื่อเรียกร้องค่าเสียหายและเมื่อทั้งสองมาถึงก็ได้รับจดหมายฉบับหนึ่งจากญาติพี่น้องในหมู่บ้านเมื่อพ่อและแม่ของนางได้อ่านจดหมายและรู้ความจริงว่าลูกสาวถูกรุมข่มเหงความโกรธแค้นพุ่งทะลุอกพวกเขาเรียกร้องค่าเสียหายอย่างหนักที่ทำให้ลูกสาวต้องเสียชีวิตและต้องอับอายขายหน้าจนฝ่ายโต้งต้องยอมจ่ายเงินชดใช้ค่าเสียหายจำนวนมหาศาลให้พ่อและแม่ของนางเพื่อให้เรื่องจบทว่าเงินทองไม่อาจลบล้างบาปกรรมได้เพียงไม่กี่วันหลังจากนั้นข่าวร้ายก็มาถึงหือเพื่อนสนิทของโต้งที่ช่วยกันจับตัวป้าเหยาจู่ๆก็เสียชีวิตลงอย่างปริศนาไร้บาดแผลไร้สาเหตุในวันงานศพของหือขณะที่พิธีกรรมกำลังดำเนินไปท่ามกลางความโศกเศร้าจู่ๆหญิงสาวคนหนึ่งในหมู่บ้านที่มาร่วมงานก็สะดุดล้มลงผู้คนรีบเข้าไปพยุงนางขึ้นมา
นางก็ลุกขึ้นด้วยท่าทีที่เปลี่ยนไป แววตาของนางเปลี่ยนเป็นแข็งกร้าวและน่ากลัวจ้องมองไปตรงหน้าด้วยสายตาอาฆาต ไอ้หือมันไปกับข้าแล้วข้าเป็นคนพามันไปเองต้องเจียพวกเจ้า3 คนใจร้ายนักข้าจะมาพาพวกเจ้าไปรับใช้กรรมให้หมด พูดจบร่างนั้นก็ล้มลงไป สร้างความแตกตื่นตกใจไปทั่วทั้งงานโต้งและเจียที่อยู่ในเหตุการณ์หวาดกลัวสุดขีดรีบหนีกลับเรือนทันทีด้วยความผวา หลังจากนั้นเพียงไม่กี่วัน เจียก็นอนหลับไหลตายในเรือนของตัวเอง สภาพศพนอนตาเหลือกปากเหมือนคนขาดอากาศหายใจอย่างฉับพลัน เมื่อเจียตายโต้งก็กินไม่ได้นอนไม่หลับ เขาผวาตลอดเวลา พ่อของโต้งพยายามไปหาหมอผีฝีมือดีมาทำพิธีต่างๆเพื่อป้องกันวิญญาณร้าย แต่ก็ดูเหมือนจะไร้ผล ตึกสงัดบรรยากาศรอบกายเงียบเชียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเองทันใดนั้นโต้งรู้สึกเหมือนมีอะไรหนักๆมาทับที่แขนและขา เขาพยายามขยับตัวแต่ก็ขยับไม่ได้ เหมือนถูกผีอำโต้งลืมตาโผล่ขึ้นมาด้วยความตกใจ เขาเห็นเงารางๆคล้ายกับวิญญาณของหือและเจียเพื่อนของเขาเองนั่งทับจับแขนและขาเขาไว้แน่นท่าทางเหมือนกับตอนที่พวกเขารุมจับป้าเหยาให้โต้งล่วงเกินไม่มีผิดโต้งพยายามตะโกนเรียกพ่อแม่สุดเสียงแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมาจากลำคอได้เลยท่านใดที่บนคือคานหลังคาโต้งเห็นร่างของป้าเหยาในสภาพเน่าเฟะค่อยๆโรยตัวลงมาอย่างช้าๆพร้อมกับเชือกในมือนางสแยะยิ้มที่เต็มไปด้วยความแค้นและความเจ็บปวด น้องเจ้าใจร้าย เจ้าทำเช่นนั้นกับข้าเจ้าจะต้องไปกับข้าเท่านั้น นางนำเชือกมารัดที่คอของโต้งแล้วดึงจนตึงโต้งดิ้นทุรนทุรายขาดอากาศหายใจรุ่งเช้าพ่อและแม่ของโต้งก็พบศพของโต้งนอนตายตาเหลือกแขนขากลางออกเหมือนถูกจับตรึงไว้ที่คอมีรอยเขียวช้ำเป็นรอยเชือกรัดแน่นพ่อและแม่กอดศพลูกชายร้องไห้แทบขาดใจหลังจากงานศพของโต้งผ่านไปพ่อของโต้งใช้ชีวิตด้วยความหวาดระแวงและตรอมใจวันหนึ่งเขาเดินไปที่ไร่ข้าวโพดคนเดียวในระหว่างทางเขาได้ยินเสียงบางอย่างออกมาจากพุ่มไม้ข้างทางท่านใดนั้นร่างของป้าเหยาในสภาพศพเน่าเปื่อยก็คลานออกมาจากพุ่มไม้อย่างน่าสยดสยองพ่อโต้งตกใจสุดขีดวิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิตเขาพยายามวิ่งหนีไปให้ไกลที่สุดแต่ด้วยความตกใจและสังขารที่ร่วงโรยทำให้เขาสะดุดขาตัวเองล้มลงร่างกระแทกกับก้อนหินใหญ่คอหักเสียชีวิตคาที่เป็นอันปิดฉากโศกนาฏกรรมของตระกูลที่สร้างเวรกรรมไว้อย่างสาสม